สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกับสเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงค่ำวันพุธที่19กรกฎาคมนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเช็คพื้นที่จังหวัดนะครับที่เสี่ยงฝนตกหนักในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมก็จะมีหลายจังหวัดที่ฝนตกต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับสำหรับสถานการณ์ทั่วไปในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็ล่าสุดพายุตะหลิ่มนะครับก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลมความเร็วลมรอบศูนย์กลางเป็น depression แล้วก็น่าจะลดกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในช่วงคืนนี้นะครับก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนะครับก็ยังค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับตอนนี้พายุอยู่แถวเวียดนามตอนบนนะครับก็อิทธิพลของพายุตะหลิ่มนี้นะครับก็ส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงค่ำคืนนี้นะครับยังคงมีกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับก็ทำให้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานกับโซนภาคใต้นะครับในคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับพายุลูกนี้ก็น่าจะสลายตัวไปภายในวันสองวันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาลุ้นอีกหย่อมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขวามือนี่นะครับที่กำลังหมุนอยู่นี้นะครับซึ่งดูจากโมเดลแล้วก็จะเคลื่อนข้ามฝั่งมาทางด้านทะเลจีนใต้ด้านนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่ามีโอกาสที่จะเกิดเป็นพายุถ้าดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นพายุลูกต่อไปได้เช่นกันนะครับในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกลูกหนึ่งถ้าเป็นพายุนะครับที่จะทำให้ฝนตกในประเทศไทยชุกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านเข้ามาในประเทศไทยโดยตรงก็ตามนะครับก็จะมาทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมว่าในช่วงวันนี้ช่วงค่ำนะครับคืนนี้ถึงเช้าเนี่ยพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตกหนักหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนภาคใต้นะครับถ้าดูนะครับช่วงหัวค่ำนะครับช่วงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับแถวโซนนี้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในส่วนของแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปางนะครับโซนนี้ภาคเหนือนะครับแถวโซนที่รับมรสุมนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะภาคเหนือแล้วก็ในส่วนของจังหวัดตากนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่สอดหรืออุ้มผางนะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับหลังจากนั้นก็มาดูในส่วนที่หนักอีกจังหวัดอีกโซนหนึ่งก็คือภาคอีสานนะครับท่านผู้ชมในช่วงหัวค่ำก่อนนะครับภาคอีสานหัวค่ำก็จะอยู่แถวนี้นะครับที่จะหนักหน่อยนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักก็คือแถวนครราชสีมาแถวบุรีรัมย์นะครับแถวศรีสะเกษนะครับอีสานใต้นะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับแถวโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็จังหวัดต่อไปในโซนตะวันออกนะครับโซนตะวันออกก็ปราจีนบุรีนครนายกนะครับรวมทั้งทางด้านภาคกลางก็คือปทุมธานีพระนครศรีอยุธยานะครับไล่มาถึงตะวันออกก็นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นี่คือฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับมามีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับในส่วนของภาคใต้วันนี้กรมอุตุได้ทำเป็นโมเดลสีแดงในหลายพื้นที่นะครับไล่มาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มาถึงชุมพรนะครับชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตโซนนี้นะครับจนถึงตรังนะครับแล้วก็สงขลานะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงคืนนี้เดี๋ยวไปดูนะครับไล่ไปดูช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับพอ2 ทุ่มฝนจะเริ่มกระจายมาด้านนี้นะครับช่วงค่ำๆมากฝนจะเริ่มกระจายถ้าเป็นทางด้านภาคเหนือก็จะอยู่ภาคเหนือตอนบนนะครับแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับพะเยาน่านนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านโซนนี้นะครับภาคเหนือแล้วก็ในส่วนของจังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่รับมรสุมนะครับก็ซึ่งเป็นด้านที่รับลมมรสุมช่วงแรกก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับ
ที่เหลือก็จะเป็นโซนอีสานตะวันออกนี่นะครับโซนอีสานวันนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองหลายจังหวัดนะครับที่เสี่ยงไล่มาตั้งแต่นี่นะครับนี่ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มนะท่านผู้ชมแถวขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ101มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษได้ลงมาศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามนครราชสีมานะครับนี่คือในส่วนของภาคอีสานนะครับส่วนภาคเหนือจังหวัดหนึ่งเพชรบูรณ์ก็มีโอกาสนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกก็มีปราจีนบุรีสระแก้วนะครับจันทบุรีนี่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงค่ำค่อนไปดึกนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับมรสุมยังแรงนะครับตั้งแต่ประจวบลงมาชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับสงขลานี่นะครับก็ระมัดระวังฝนตกหนักนะครับตกหนักต่อเนื่องนะครับนี่คือในช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็พอไปดู4 ทุ่มดึกๆนะครับฝนเริ่มที่จะเคลื่อนไปด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับก็จะไปอยู่โซนเดิมนะครับถ้าเป็นภาคเหนือนะครับก็จะเฝ้าระวังแถวเชียงรายพะเยาน่านนะครับแล้วก็จะมีอุตรดิตถ์บางส่วนจังหวัดตากเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับทองผาภูมิของกาญจนบุรีด้วยนะครับแล้วก็อีสานก็มาทางด้านตะวันออกแล้วก็ด้านเหนือมากขึ้นนะครับแถวเลยอุดรธานีหนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับขอนแก่นมุกดาหารนะครับขอนแก่นมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับอำนาจเจริญ101ยโสธรอุบลราชธานีนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับมหาสารคามขอนแก่นนะครับนี่คือในส่วนอีสานช่วงดึกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับหนักแล้วก็ตะวันออกก็จันทบุรีและตราดนะครับจันทบุรีและตราดก็เฝ้าระวังฝนตกหนักส่วนภาคใต้ก็ยังมีโอกาสโซนเดิมนะภาคใต้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับหาดใหญ่สงขลาโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับเดี๋ยวไปดูประมาณเที่ยงคืนนะครับนี่โมเดลนะท่านผู้ชมโมเดลมีความใกล้เคียงค่อนข้างจะสูงโมเดลภายในระยะเวลาไม่นานนะครับในส่วนของช่วงประมาณดึกๆนะครับก็ยังกระจายอยู่แถวเดิมนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นตากนะครับอมก่อยเชียงใหม่อุ้มผางทองผาภูมิโซนนี้แล้วก็อีสานก็เริ่มมาด้านอีสานตอนบนมากขึ้นนะครับโซนนี้นะครับโซนอุดรธานีหนองคายนะครับบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับแล้วก็ไล่ลงมาแถวขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์นะครับศรีสะเกษบางส่วนนะครับนี่คือในรอบดึกนะครับส่วนจันทบุรีและตราดก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องรวมทั้งภาคใต้ด้วยนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับสงขลานะครับก็ระวังฝนตกหนักสะสมนะครับเป็นเวลานานนะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับเมื่อมาดูช่วงดึกๆนะครับท่านผู้ชมดึกๆฝนก็ยังแช่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับฟ้าฝนฟ้าคะนองแถวอุดรธานีมีโอกาสเกิดนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับจุดเดิมนะครับมุกดาหารนะครับศรีสะเกษโซนนี้นะครับก็จะย้ายไปเหนือเน้นอีสานบนแล้วนะครับส่วนภาคเหนือก็ยังอยู่ริมนะครับแถวเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ตากแล้วก็ตะวันออกก็มีจันทบุรีและตากที่สำคัญก็คือเฝ้าระวังหนักในส่วนของภาคใต้นะครับท่านผู้ชมภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับไล่มาตั้งแต่ชุมพรพังงากระบี่ระนองนะครับระนองกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับตรังสงขลานะครับโซนนี้นะครับโซนตะวันออกนะครับระมัดระวังในส่วนของค่ำคืนนี้ถึงเช้านะครับฝนตกสะสมแล้วก็ตกหนักนะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับไปดูช่วงประมาณ4 นาฬิกานะครับภาคใต้ก็ยังแช่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากเป็นสีแดงนะครับในส่วนของโซนนี้นะครับโซน
ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับตรังนี่นะครับแล้วก็หาดใหญ่สงขลาบางส่วนแล้วก็ชุมพรบางส่วนนี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงค่ำคืนนี้ถึงเช้านะครับก็ระมัดระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับนี่คือโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับไปดูจนถึงประมาณ6 โมงเช้านะครับก็จะเห็นว่านี่นะครับเฝ้าระวังหนักนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับนี่นะครับโซนนี้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมหนักนะครับน้ำป่าไหลหลากน้ำอย่างระนองนี่ก็เมื่อวันนี้ก็ตอนเช้าก็ฝนตกเยอะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมแล้วนะครับก็เฝ้าระวังฝนตกสะสมนะครับแล้วก็บุบลก็มีโอกาสจะเกิดนี่คือถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ6 โมงเช้าของวันพฤหัสก็คือคืนนี้ภาพรวมนะครับอีสานตอนบนเหนือตอนบนแล้วก็เหนือด้านตะวันตกนะครับภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งที่หนักสุดก็คือภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็เมื่อดูปริมาณฝนที่สะสมในนี้นะครับในอีก24 ชั่วโมงก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยโซนนี้นะครับโซนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับโซนนี้นะครับมาจนถึงสงขลานะครับแล้วก็ชุมพรบางส่วนนะฝนตกหนักนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดนะครับตรงนี้เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ภาคอีสานก็กระจายอยู่แถวอีสานล่างนะครับต่อเนื่องมายังตะวันออกแล้วก็อีสานบนโซนนี้นะครับอุดรหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับส่วนภาคเหนือก็ด้านตะวันตกนะครับที่รับมรสุมนะครับโซนนี้ก็จะเป็นตากกำแพงเพชรสุโขทัยในโซนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนี่คือฝนสะสมนะครับดูฝนสะสม3 วันถัดไปท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนน้ำท่วมหนักก็คือโซนภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่นะครับฝั่งตะวันตกนะครับเป็นด้านที่รับลมมรสุมนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับก็ระมัดระวังในส่วนของท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่ในโซนฝั่งนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ทางด้านอีสานนะครับก็เป็นสีเหลืองนะครับฝนตกหนักนะครับแล้วก็ตะวันออกอีกโซนหนึ่งนะครับก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ฝนตกหนักนะครับก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ทางด้านนี้เป็นด้านตราดนะครับกาญจนบุรีเนี่ยตากนะครับขออภัยกาญจนบุรีนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้เช่นกันนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหลายๆพื้นที่ก็เฝ้าระวังนะครับดูโมเดลในส่วนของพายุสายฟ้านะครับตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าพื้นที่หลายๆพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองนะครับที่เป็นสีเหลืองจนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับในโซนอีสานตอนบนโซนนี้แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็เริ่มจะมีช่วงดึกๆนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับคืนนี้ถึงเช้านะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ